แม้การล่าอาณานิคมจะแพร่หลายในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 แต่แอฟริกาก็ยังถูกมองว่าเป็นกาลทวีปที่แสนลึกลับและน่าหวาดกลัวตามความเข้าใจผิดๆของชาวยุโรปส่วนใหญ่จึงเกิดความพยายามที่จะนำความเจริญมาสู่แอฟริกาหนึ่งในนั้นก็คือการสร้างทางรถไฟแต่ใครจะคาดคิดว่าระหว่างการก่อสร้างจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็คือสัตว์ร้ายที่หมายตาเหล่าคนงานก่อสร้างเป็นอาหารอันโอชะพวกมันนั้นออกล่าเหยื่อในทุกๆคืนสังหารชีวิตผู้คนไปมากมายจนทำให้ยามค่ำคืนนั้นกลายเป็นช่วงเวลาที่น่าหวาดหวั่นซึ่งเรื่องราวนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไรสามารถติดตามกันได้ในสิงโตกินคนแห่งซาโวอสุรกายนักล่ายามค่ำคืน1. เมื่อความเจริญมาถึงซาโวและเหยื่อรายแรกซาโวคือภูมิภาคหนึ่งของประเทศเคนยาในแอฟริกาตะวันออกซึ่งปัจจุบันเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่ที่สุดของประเทศโดยช่วงปลายทศวรรษที่ 1800 จักรวรรดิอังกฤษเข้ามาควบคุมภูมิภาคแห่งนี้และพยายามพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อตอบสนองการผลิตในภาคอุตสาหกรรมอำนวยความสะดวกในการค้าขายหวังสร้างรายได้จากอาณานิคมหนึ่งในโครงการที่สำคัญที่สุดคือการก่อสร้างรางรถไฟในปี 1898 เพื่อเชื่อมต่อกับยูกันดาผ่านเคนยาออกสู่มหาสมุทรอินเดียถือเป็นการพัฒนาระบบคมนาคมในการเคลื่อนย้ายผู้คนและสินค้าทั่วทั้งทวีปได้ในปริมาณมากต้องใช้แรงงานคนจำนวนมากในการก่อสร้างซึ่งจ้างงานแบบสัญญาทาสและบังคับให้ไปทำงานในต่างประเทศเป็นเวลานานด้วยเหตุนี้ชายหญิงชาวอินเดียหลายพันคนจึงถูกเกณฑ์ไปยังแอฟริกาตลอดช่วงศตวรรษที่ 19 กระทั่งล่วงเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 หลายคนก็ไม่เคยได้กลับบ้านเลยชายชาวอินเดีย 19,000 คนเป็นคนงานส่วนใหญ่ในโครงการสร้างทางรถไฟร่วมกับคนงานชาวแอฟริกาพื้นเมืองต้องทำงานเป็นเวลานานหลายชั่วโมงแต่กลับได้รับสวัสดิการที่ย่ำแย่ไม่ได้รับการปันส่วนอาหารที่เพียงพอส่งผลให้ร่างกายขาดสารอาหารเกิดอาการเลือดออกตามไรฟันตลอดจนสถานที่พักผ่อนนอนหลับยามค่ำคืนที่ได้เพียงเต็นท์เท่านั้นตรงข้ามกับคนงานชาวอังกฤษที่โดยทั่วไปจะมีสถานะเป็นผู้จัดการและผู้ดูแลโครงการสามารถเข้าถึงอาหารและที่พักที่ดีกว่าการลอบโจมตียามวิกาลของสัตว์ร้ายเริ่มตั้งแต่ต้นปี 1898 ที่คนงานชายเริ่มหายตัวไปจากเต็นท์ในตอนกลางคืนอย่างเงียบๆ 2. สืบหาฆาตกรไร้แผงคอในเดือนมีนาคมปีเดียวกันพันโทจอห์นเฮนรี่แพตเทอร์สันวิศวกรโยธาแห่งกองทัพอังกฤษถูกส่งมาซาโวเพื่อควบคุมดูแลโครงการก่อสร้างทางรถไฟให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายแต่กลับพบว่าปัญหาสำคัญคือคนงานหายตัวไปอย่างปริศนาและไม่นานก็มีผู้พบเห็นคนร้ายซึ่งก็คือสิงโตตัวผู้ไร้แผงคอ2ตัวถึงตรงนี้บางคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมสิงโตเพศผู้2ตัวนี้จึงไม่มีแผงคอก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าสิงโตตัวผู้ที่มีแผงคอปกคลุมอย่างสง่างามที่สามารถพบเจอได้ทั่วไปในแอฟริกาและสารคดีสัตว์โลกคือสิงโตเชเรนเกติแต่ผู้ร้ายของเรานั้นเป็นสิงโตที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคซาโวที่สภาพอากาศแห้งแล้งและร้อนกว่ามากถึงขั้นแผงคอกลายเป็นภาระที่ไม่จำเป็นเพราะจะทำให้พวกมันนั้นสูญเสียน้ำและพลังงานดังนั้นสิงโตซาโวตัวผู้ที่นี่จึงไม่มีแผงคอแตกต่างจากสิงโตตัวผู้ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคอื่นๆนอกจากนี้ฝูงสิงโตซาโวยังมีขนาดเล็กกว่าฝูงสิงโตเซเรนเกติโดยมีอัตราส่วนตัวผู้1ตัวต่อตัวเมียประมาณ10ตัวแต่สิงโตกินคนแห่งซาโว2ตัวนี้ไม่มีฝูงประจำอยู่พวกมันจึงต้องออกล่าอาหารประทังชีวิตกันเองจนเกิดเหตุการณ์นองเลือดเนื่องจากเต็นท์ที่พักของคนงานไม่สามารถต้านทานเขี้ยวหรือกรงเล็บของสิงโตได้เลยและแม้จะมีมาตรการเพื่อพยายามหยุดยั้งการโจมตีทั้งการให้คนงานเฝ้ายามดูแลกองไฟตลอดทั้งคืนหรือสร้างรั้วหนามล้อมรอบแต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ขัดขวางนักล่าได้เป็นเหตุให้คนงานบางคนเลือกที่จะหนีตายออกจากค่ายงานก่อสร้างทางรถไฟจึงหยุดชะงักไปในบางจุดเมื่อเผชิญกับแรงกดดันจากคนงานและบริษัทการรถไฟแพตเทอร์สันจำต้องออกไปล่าเจ้าสัตว์ร้ายนี้เพื่อยุติปัญหา 3. ออกล่าสัตว์ร้ายแพตเทอร์สันนั้นเป็นที่รู้จักกันในฐานะนักล่าที่มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่ครั้งล่าเสือขณะที่ไปประจำการอยู่ที่อินเดียแ
แต่ก็เหมือนจะไม่ได้ช่วยให้การออกล่าครั้งนี้ประสบความสำเร็จแต่อย่างใดเพราะความพยายามดักจับสิงโตโดยใช้แพะและลาเป็นเหยื่อล่อล้มเหลวไม่เป็นท่าเนื่องจากพวกมันชื่นชอบเหยื่อที่เป็นมนุษย์มากกว่าจึงยังคงเลือกโจมตีบรรดาคนงานต่อไปนอกจากนี้สิงโตทั้ง2 ตัวไม่มีเวลาที่แน่นอนในการออกล่าบางครั้งการโจมตีก็หยุดไปเสียดื้อๆเป็นช่วงเวลาสั้นๆก่อนจะกลับมาล่าเหยื่อใหม่อีกครั้งจึงตั้งฉายาให้กับพวกมันว่า The Ghost and the Darkness หรือพูดผีและความมืดทีมไล่ล่าใช้เหยื่อล่อหลากหลายชนิดและซุ่มอยู่บนต้นไม้เหนือแคมป์เพื่อความปลอดภัยและความได้เปรียบจนกระทั่งคืนหนึ่งในเดือนธันวาคมแพทเทอร์สันก็สามารถยิงสิงโตตัวหนึ่งได้สำเร็จด้วยการยิงเพียง2 นัดแต่สิงโตอีกตัวหนีรอดไปได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆสิงโตที่ตายสามารถวัดความยาวจากปลายจมูกจรดปลายหางได้ 2.95 เมตรวัดส่วนสูงจนถึงไหล่ได้ประมาณ 1.15 เมตรและแม้ว่าจะไม่ทราบน้ำหนักที่แน่ชัดแต่ว่ากันว่าต้องใช้แรงงานคนถึง8 คนในการหามร่างของมันแน่นอนว่างานยังไม่เสร็จสิ้นต้องใช้เวลาอีก20 วันในการตามล่าสิงโตอีกตัวที่เหลือในที่สุดคืนหนึ่งขณะเฝ้าดูจากบนต้นไม้แพทเทอร์สันก็สังเกตเห็นสิงโตและยิงออกไป4 นัดเขามั่นใจว่ายิงเข้าเป้าอย่างน้อย2 นัดก่อนที่มันจะวิ่งหนีไปจากนั้นจึงติดตามรอยเลือดของสิงโตไปตามทางที่มันหลบหนีจนไปถึงแหล่งกบดานที่อยู่ไม่ไกลจากค่ายมากนักเมื่อพบตัวก็ระดมยิงกระสุนใส่มันและสามารถสังหารสัตว์ร้ายลงได้โดยสิงโตตัวที่2นี้จะมีส่วนสูงและความยาวมากกว่าสิงโตตัวแรกเล็กน้อยแพทเทอร์สันถลกหนังของสิงโตทั้ง2 ตัวไปทำเป็นพรมส่วนกะโหลกก็เก็บรักษาไว้เช่นกันต่อมาในปี 1924 เขาได้ไปเยี่ยมชมและบรรยายที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติField Museum of Natural History ในชิคาโกสหรัฐอเมริกาและมีการชักชวนให้นำโบราณวัตถุมามอบให้พิพิธภัณฑ์ด้วยเหตุนี้กะโหลกกับหนังของสิงโตทั้ง2 ตัวที่แม้จะหดเล็กลงกว่าเดิมเล็กน้อยจากกระบวนการผลิตพรมก็ถูกนำมาประกอบเป็นร่างสิงโตดังเดิมถูกสตาฟและเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จนถึงปัจจุบัน 4. สาเหตุที่สิงโตทั้ง2ออกล่ามนุษย์แม้จะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าอะไรเป็นสาเหตุของการออกล่ามนุษย์แต่ก็มีความเป็นไปได้หลายประการที่ทำให้พวกมันก่อเหตุเช่นนี้ปัจจัยที่ 1 ย้อนเวลากลับไปหลายศตวรรษก่อนหน้าบริเวณสถานที่เกิดเหตุมักจะมีกองคาราวานชาวอาหรับซึ่งค้าขายทาสเป็นหลักเดินทางผ่านซาโวเพื่อไปยังท่าเรือต่างๆซึ่งสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยประกอบกับโรคเขตร้อนต่างๆส่งผลให้มีอัตราการเสียชีวิตระหว่างการเดินทางสูงมากศพหรือคนที่ใกล้ตายจึงมักถูกทิ้งไว้กลายเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของบรรดาสิงโตในท้องถิ่นจึงเป็นไปได้ว่าสิงโตหลายชั่วอายุเกิดการเรียนรู้ว่ามนุษย์เป็นแหล่งอาหารอันโอชะนอกจากนี้ผลจากการศึกษายังพบว่าการล่ามนุษย์นั้นเป็นพฤติกรรมการเรียนรู้ที่สามารถส่งต่อไปยังสิงโตตัวอื่นๆได้ปัจจัยที่ 2 คือ 1 ปีก่อนการโจมตีมนุษย์ในบริเวณดังกล่าวมีการแพร่ระบาดของโรคลินเดอร์เพสซึ่งเป็นโรคติดต่อที่เกิดจากไวรัสในปศุสัตว์ทำให้สัตว์มีกีบจำนวนมากรวมถึงวัวบ้านและวัวกระทิงป่าล้มตายไปเป็นจำนวนมากแหล่งอาหารทั่วไปของสิงโตจึงลดน้อยลงและปัจจัยที่ 3 คือสิงโตทั้ง2 ตัวอาจมีปัญหาเกี่ยวกับฟันจากการศึกษากะโหลกศีรษะในภายหลังระบุว่าสิงโตอย่างน้อย1 ตัวมีโรคฟันและฟันหักแม้จะมีความเป็นไปได้ว่าฟันที่แตกหักอาจจะเป็นผลมาจากการยิงของแพทเทอร์สันก็ได้แต่ถ้าฟันของมันหักอยู่ก่อนหน้าที่จะถูกยิงการออกล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิตก็อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากลำบากชักนำให้มันรวมตัวกับสหายออกตามหาเหยื่อที่สามารถล่าได้ง่ายจนมาพบกับเต็นท์คนงานที่ค่ายรถไฟ 5. การตอบรับจากสื่อมวลชนโลกต่างกระตือรือร้นที่จะแสดงความยินดีกับแพทเทอร์สันสำหรับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเขาทั้งโครงการก่อสร้างรางรถไฟที่สามารถกลับมาดำเนินการได้และเหล่าคนงานที่เต็มใจกลับมาทำงานอีกครั้งแพทเทอร์สันจึงใช้ประโยชน์จากความสำเร็จนี้ด้วยการเปิดตัวนวนิยายอัตชีวประวัติของเขาเกี่ยวกับการล่าสัตว์ร้ายทั้งสองในปี 1907 ชื่อว่า The Man-Eaters of Tsavo ที่มีการตีพิมพ์ออกมาหลายฉบับและยังคงพบเห็นได้ในปัจจุบันในรูปแบบของนวนิยายและอีบุ๊กหนังสือของเขายังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์อีก3เรื่องได้แก่บาวาน่าเดวิลในปี 1952 Killer of Kilimanjaro ในปี 1959 และเรื่อง The Ghost and the Darkness ในปี 1996
แม้ว่าภาพยนตร์เหล่านี้จะมีการแต่งแต้มสีสันให้กับเรื่องราวแต่ก็ต้องยอมรับว่ามีพื้นฐานมาจากเรื่องที่แพตเตอร์สันเขียนขึ้นมาแม้จะไม่มีสิงโตตัวใดที่สามารถสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงได้มากเท่ากับสิงโตกินคนแห่งซาโวในปี 1898 แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิงโตในแถบซาโวจะไม่โจมตีมนุษย์การกระทำเช่นนี้ถือว่าเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นได้ในภูมิภาคนี้เนื่องจากปัจจัยก่อนหน้าที่ได้กล่าวไปแล้วผนวกกับการที่มนุษย์กำลังรุกล้ำเข้าไปรบกวนในอาณาเขตของสิงโตมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน